เป็นเท่าไหร่นะครับค่ารายได้ต่อยูนิตเป็นเท่าไหร่สิ่งพวกนี้มันจะเริ่มเป็นภาพมากขึ้นเพราะผมคอนโซลิเดตไปพวกผมพอที่จะรู้เลยเพราะว่าไอ้สิ่งพวกนี้ค่าโฆษณามันก็ขึ้นอยู่กับประเภทของการโฆษณาเหมือนกันจะเป็นจอทีวีจะเป็นอะไรซึ่งราคามันก็แตกต่างกันนะครับพื้นที่รีเทลแต่ละพื้นที่ on average แต่ละเส้นที่มันวิ่งไปถ้าเป็น BTS เส้นหนึ่งมันน่าจะแพงกว่าอีกเส้นหนึ่งอีกเส้นหนึ่งน่าจะถูกกว่าอันนี้คือสิ่งที่มันจะทำให้เราได้คำตอบได้ดีขึ้นนะครับจริงๆแล้วสิ่งที่ผมพยายามให้ท่านลองนั่งคิดลองดูแล้วกันว่าเวลาคุยกับ analyst เขาถามอะไรเยอะๆแล้วเราลองมาแตกกลับไปย้อนกลับไปดูว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาคุยเนี่ยมันไปกระทบอะไร revenue สิ่งที่เขาพูดเขาคุยมันไปกระทบอะไร cost เพราะตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็น driver สำคัญที่ทำให้ท่านเขาสามารถคิดตัวเลขได้นะครับอันนี้พูดไปแล้วตัวอย่างเรื่องบ้านผมขอใช้เวลาอีกไม่นานเสร็จแล้ว4 โมงแน่นอนนะครับอันนี้ retail business นะครับเหมือนที่เห็นเนี่ยมันสามารถแตกออกมาได้เยอะแยะเลยว่า number of store อันนี้น่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรียกว่าอะไรพวก store contribution ต่างๆไอ้สีแดงๆเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่เขามองว่ามันอาจจะเป็นส่วนสำคัญหรือเปล่านะครับว่ามันมีกี่ store gross margin เป็นยังไง sell inventory เป็นเท่าไหร่ส่วนสำคัญของ retail ก็ต้องมี inventory ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายนะครับต้องมี stock cover ว่ามี stock เหลือเท่าไหร่กันแน่อันนี้ก็เป็นภาพอีกภาพหนึ่งคือถ้าเราเนี่ยไอ้แดงๆเนี่ยส่วนใหญ่ที่ผมเข้าใจคือ analyst หรือมันเป็น key driver ของมันนะครับอันนี้ก็เป็นของพวก project base นะครับว่ามีลูกค้าเท่าไหร่มีคนกี่คน man out เท่าไหร่อันนี้คือของ airline ของสายการบินนะครับว่าแน่นอนมี overhead ไอ้ตัวข้างล่างนี่คือ overhead พอ net profit มันก็จะเริ่มแตกลงไปละว่า revenue ต่อ passenger miles เป็นเท่าไหร่ cost ต่อ passenger miles เป็นเท่าไหร่นะครับ load factor ผมได้ยินคนพูด load factor ในธุรกิจอื่นแต่ load factor ของสายการบินคืออะไรผมเข้าใจว่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์ของคนที่ใช้เครื่องบินนะครับว่าเครื่องหนึ่งเต็มลำไม่เต็มลำเนี่ยคือสิ่งที่เขาต้องมานั่งคิดว่าเราจะได้สิ่งได้เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวอาจจะไปพูดถึง price ต่อคนก็ได้สิ่งพวกนี้ที่คนเขาถึงถามกันว่าload factor เป็นเท่าไหร่กันแน่มี passenger กี่คน revenue เป็นไงมีกี่สายเช่นครับcabin factor โอเคขอบคุณครับไม่รู้ธุรกิจแต่ละธุรกิจมีศัพท์ของเขาเพราะฉะนั้นท่านต้องเริ่มไปนั่งเจาะดูว่าอะไรสำคัญนะครับอันนี้เป็นพวกsubscription ว่าต้องมีเป็น driver เป็นยังไงแต่ละธุรกิจเหมือนที่ผมบอกมี driver ต่างกันมันขึ้นอยู่กับ business model ที่ท่านมีผมคงไม่ลงรายละเอียดอย่างนี้เนี่ยมีพวกใช้คำว่า churn rate ด้วยนะครับว่าchurn rate คือคนที่เปลี่ยนไปใช้อันอื่นคือเท่าไหร่บางธุรกิจมีบางธุรกิจไม่มีธุรกิจพวกsubscription นี่ก็คือมันTrue ตอนนี้จะทำยังไง churn rate อาจจะต้องสูงลูกค้าอยู่เปลี่ยนไปใช้ CTH ใช่ไหมครับคนก็ต้องเริ่มดู churn rate ของเขาแล้วถ้า churn rate สมัยก่อนมันยังต่ำอยู่แต่พอเริ่มมี CTH มันอาจจะสูงขึ้นก็ได้เนี่ย average subscription ต่อเดือนเป็นเท่าไหร่สิ่งพวกนี้ก็คงต้องแต่ละธุรกิจต้องไปดูในรายละเอียดนะครับนี่ FMCG ถ้าท่านพูดถึงพวก consumer retail เขาจะพูดถึง market share gross margin เขาพูดถึง weight distribution แน่นอนมันมี driver หลายๆตัวคำถามคือ driver ตัวไหนที่สำคัญและจะต้องบอก analyst ถ้าเรารู้ sector เราดีเราจะค่อนข้างชัวร์เลยว่าตัวนี้ต้องบอกแน่นอนนะครับเหมือนที่ผมบอกตอนที่ผมทำของเซกเตอร์คือของอสังหามันมีอยู่ไม่กี่ตัวที่ต้องบอกของ 7-Eleven มีไม่กี่ตัวของเราเนี่ยมันแตกไปเพียบเลยแต่อะไรที่จะต้องบอกและสำคัญที่สุดใกล้จบแล้วส่วนเกือบสุดท้ายเหมือนที่ผมบอกครับว่าการที่ท่านทำอันนี้นอกจากที่ท่านทำเกี่ยวกับ IR เกี่ยวกับการศึกษาแล้วเนี่ย
พอเรามาเขาเรียก prioritize ให้ตัว key value driver สิ่งพวก key value ที่สำคัญพวกนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันเอาไปใช้เป็น KPI ของท่านทำไมบริษัทอย่างเช่นพวก consumer product key driver หรือว่า KPI ของคนคือ market share ผมเข้าใจว่าอย่างของสายการบินแน่นอนตัววัดตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือตะกี้ที่พูด cabin factor ของเราคืออะไรของพวก real estate ก็ต้องไปดูเซลล์ว่ามันเป็นเท่าไหร่คุณขายได้ตาม target หรือเปล่า 7-Eleven ก็ไปดูเนี่ย invoice per head สิ่งพวกนี้คือเราเอาไปใช้ต่อได้และจริงๆแล้วสิ่งที่ท่านต้องสื่อสารต่อทั้งคนข้างในคนข้างนอกก็คือตัว KPI นั่นแหละ KPI คือ target ของ strategy ท่านถ้าท่านสามารถเข้าใจ business model ท่านสามารถเข้าใจ driver สามารถเข้าใจ KPI ท่านเอาไปสื่อสารกับคนได้ไม่ยากใช่ไหมครับยากมากท่านแค่ต้องรู้ว่า strategy คืออะไร finance คืออะไรแล้วก็ KPI คืออะไรไม่น่าจะยากconclusion ผมว่าโดยส่วนตัวผมเนี่ยมันมีหลายวิธีเหมือนที่ผมบอกผมพูดตั้งแต่ว่ามันมี strategy map มันมี business model มันมี value driver แต่คือผมมองว่าต่างครั้งนี่มันต้องเป็น combination ซึ่งกันและกันการที่เราพูดถึง business model หลายๆครั้งมันเป็นตัวที่ยังไม่ใช่ตัวเลขคนที่เป็นนักวิเคราะห์นักลงทุนเนี่ยหัวเขาคือตัวเลขเขาเหมือนคอมพิวเตอร์เดินได้พาร์ทเนอร์ของคนหนึ่งคือคุณบอกตัวเลขเขาคิดในหัวเขา work backward ออกมาแล้วว่าตัวเลขเป็นเท่าไหร่ business model ยังไม่ได้บอกตัวเลขชัดเจนขนาดนั้นว่าคุณทำตรงนี้คุณทำตรงนั้นคุณเพิ่ม value proposition คุณ target segment ตรงนั้นแล้วจะได้อะไรออกมาเป็นตัวเลขแต่มันทำให้คนเข้าใจว่าคุณมีที่มาและที่ไปในการคิด strategy ที่มาและที่ไปในการคิด business model แล้วคุณสามารถอธิบายให้คนทั่วไปฟังได้นะครับในขณะที่ตัวเลขที่เป็น value driver มันเป็นตัวเลขที่มันมาจาก net profit สิ่งที่ผมชอบทำคือผมเอาสองอันมารวมกันผมเอามาประยุกต์ใช้นะครับซึ่งถ้าท่านกลับไปดูดีๆเนี่ยสองอันเป็นเรื่องเดียวกันนะ combination ของตัว business model กับ financial driver ถ้าท่านดูดีๆเนี่ย revenue มันมาจากไหน revenue มันมาจาก value proposition customer segmentation channel กับ customer relationship ถ้าท่านคิดดีๆว่าvalue proposition อย่างนี้ customer segmentation อย่างนี้ channel อย่างนี้ customer relationship จะได้ revenue เท่าไหร่ทำไมคนถึงถามsegment นี้กี่เปอร์เซ็นต์ segment นั้นกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าถามสายการบินก็คือรูทที่ไปเอเชีย contribute กี่เปอร์เซ็นต์ไปยุโรปกี่เปอร์เซ็นต์ไปที่อื่นกี่เปอร์เซ็นต์มันก็กลับมาตรงนี้ทำไมเราแข่งแต่ละรูทไม่ได้ถูกไหมครับ cost มันคืออะไร key activity key resources key partners คือถ้าท่านสามารถเชื่อมกันได้ว่าไอ้สิ่งพวกนี้รวมกันกลายเป็น revenue เท่าไหร่สิ่งพวกนี้รวมกันกลายเป็น cost เท่าไหร่ในแต่ละ BU net profit มันออกมาท่านลองกลับไปดู7-Eleven ก็ได้ revenue จะเพิ่มยังไง cost มันจะลดเขามีวิธีคิดของเขาอย่างนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะฝากไว้อย่างนี้แบบลองเอากลับไปนั่งคิดวันนี้ผมตอนแรกคาดว่าจะมาเขาเรียกว่ามาแชร์ความรู้วันนี้เราก็มาแชร์ความรู้กันผมไม่ได้มาสอนแต่วิธีหนึ่งที่เวลาไปจะ communicate strategy ผมว่าเหมือนที่ผมบอกอะพอเรามีไอ้ตรงนี้เสร็จปุ๊บเราต้องสามารถจริงๆแล้วมันคือเรื่องเดียวกันมันต้องตอบให้ได้ว่าเราจะเล่นตรงไหนอะ segment ไหนเห็นไหมครับมันคือเรื่องเดียวกันอะคนชอบถามมันจะมี4-5 คำถาม segment ไหน product ไหน geographic ไหนมันคือ customer segmentation value proposition คุณจะชนะเขาได้ยังไง value proposition คุณจะทำ organic M&A joint venture หรืออะไรเนี่ยมันกลับไปเรื่องนี้แล้วเรื่อง key activity key partner ท่านเพราะว่าโลกเนี้ยเรื่อง strategy มีมาเกือบ50 ปี 50 กว่าปีเนี่ยมันก็วนอยู่อย่างนี้
วันหนึ่งผมยังคิดเลยผมอยากจะเอาหนังสือทุกเล่มมารวมกันแล้วสรุปมาเป็น strategy แบบไทยๆเพราะทุกคนพูดเรื่องเดียวกันหมดแต่ไม่เคยมาซิงก์กันให้มันเป็นเรื่องเดียวกันเลยนะครับ sequence ของมันการ allocate ของ resources เรื่อง activity เรื่อง resources ต่างๆคำพูดเดียวกันแต่ละคนพูด in different way แล้วก็เรื่องสุดท้าย financial return คุณพูดทุกอย่างที่เป็นไม่ใช่ตัวเลขมันกลับมาที่เป็นตัวเลขได้หรือเปล่าการ communicate strategy ที่ดีผมว่ามันน่าจะมีให้ครบนะครับคุณจะแข่งยังไงแข่งโดยวิธีไหนและแข่งอะไรซึ่งมันก็กลับไปว่าผมเชื่อว่าตัวนี้มันช่วยให้ท่านคิดเป็นกรอบในการคิดแต่เวลาจะไปสื่อสารอะไรมันก็ต้องค่อยๆปรับปรุงแล้วก็ค่อยๆดูว่ามันมีสตอรี่อะไรในการสื่อสารคีย์สำคัญคือการให้ value driver ที่สำคัญจบแล้วผมไม่แน่ใจว่าท่านมีคำถาม4 โมงพอดีมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับถ้าเกิดผมไปเร็วหรืออะไรไปเกิดท่านอยากมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็ยินดีอาจจะงงตอนขบวนสุดท้ายตอนจบนิดนึงแต่ผมอยากจะให้เห็นประเด็นว่าเวลาถ้าท่านจะสื่อสารเนี่ยมันน่าจะมีอะไรให้ครบบ้างก็ถ้าท่านไม่มีคำถามอะไรก็แต่คือถ้าท่านมีอยากจะถามนอกรอบหรืออะไรก็ส่งอีเมลหรือว่าเขียนเขาเรียกโทรถามทางตลาดหลักทรัพย์ก็ได้นะครับว่าติดต่อยังไงนะครับก็วันนี้คือหวังว่าสิ่งพวกนี้อาจจะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยนะครับวันนี้ท่านอาจจะแบบทำไมเรามาสอน strategy มาสอน value driver หลายๆครั้งเพราะว่าถ้าท่านไม่เข้าใจตรงนั้นท่านสื่อสาร strategy ไม่ได้ท่านไม่เข้าใจมันคืออะไรนะครับก็คือถ้าท่านเข้าใจในสิ่งพวกนี้เนี่ย analyst fund manager อยากได้ก็คือถ้าท่านเข้าใจมันก็จะสื่อสารได้ดีขึ้นนะครับก็วันนี้ก็ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้ละกันก็ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านมากที่สละเวลามาให้ผมนะครับขอบคุณครับ